ว่าใหญ่จริงๆนี่น้องเอ้ยนี่ดุกว้าดูใส่เนาะคนวานนี่อยู่บ้านตลาดโอ้บ้านตลาดโอ้ใหญ่เลยล่ะอ๋อดูไก่อ๋อเดี๋ยวลุงเรานี่ไหมอ๋ออันนี้บ้านม่วงเนาะน้องม่วงครับโอ้ยคุมแล้ว100อ่ะไปใช้2ตัวแล้วล่ะได้2ตัวหรือตัวเดียวเนาะสาวเชียร์แล้วดีเป็นสาวเชียร์โอ้นั่งงามๆนะ